วัสดีค่ะก็กลับมาช่องเค้กหม้อแกงอีกแล้วนะคะช่องสำหรับคนทำเค้กค่ะแต่ทำในสไตล์หม้อแกงกระเตาแก๊สหรือกระทะค่ะก่อนไปดูนะคะวันนี้นะคะแอดมินเอาเค้กหม้อแกงนะคะที่เป็นสปอนเค้กนะคะช็อกโกแลตมาฝากค่ะก่อนไปดูอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ช่องนี้ก่อนค่ะทีนี้นะคะเรามาดูวิธีการทำกันนะคะขั้นตอนแรกนะคะให้เราวอร์มนะคะหม้อแกงนะคะวางบนกระทะวางบนเตาแก๊สนะคะโดยใช้อุณหภูมิที่ต่ำนะคะหลังจากนั้นค่ะให้เราเอาเนยนะคะผสมกับเกลือ1 หยิบมือค่ะนำไปละลายนะคะในไมโครเวฟค่ะจนเป็นน้ำเลยนะคะหลังจากนั้นค่ะให้เราทาพิมพ์นะคะด้วยเนยนะคะทั่วไปหมดและพักส่วนนี้ทิ้งไว้ค่ะหลังจากนั้นนะคะให้เรานะคะร่อนแป้งลงไปค่ะหลังจากร่อนแป้งแล้วตามไปด้วยผงฟูค่ะและผงโกโก้นะคะและตามด้วยนะคะน้ำตาลทรายละเอียดค่ะหลังจากนั้นค่ะให้ใส่ไข่จำนวน3 ฟองลงไปนะคะใส่ทั้งฟองนะคะโดยที่ไม่ต้องแยกนะคะในส่วนของไข่ขาวไข่แดงนะคะหลังจากนั้นนะคะให้ใส่นมเข้าไปค่ะใช้ FP นะคะติดอยู่ปลายตะกร้อคนทุกอย่างให้เข้ากันนะคะหลังจากนั้นเลยนะคะให้เพื่อนๆตีนะคะด้วยสปีดสูงนะคะเป็นเวลา5 นาทีจับเวลาด้วยนะคะเพราะไม่งั้นนะคะเค้กจะเป็นไตได้ค่ะจากนั้นนะคะให้เอาเนยละลายปรับเป็นสปีดกลางค่ะและค่อยๆใส่เนยละลายลงไปค่ะตีนะคะให้เข้ากันนะคะหลังจากนั้นใช้พายตะล่อมนิดนึงนะคะและลงในพิมพ์ที่เราเตรียมไว้ค่ะเคาะพิมพ์นะคะเพื่อไล่ฟองอากาศค่ะหลังจากนั้นนะคะเอาไปอบนะคะในหม้อแกงของเรานะคะเป็นเวลา50 นาทีค่ะหลังจากนั้นนะคะตรวจเช็คด้วยไม้จิ้มฟันถ้าเกิดไม่มีเค้กติดอยู่นะคะแสดงว่าเค้กสุกแล้วค่ะหลังจากนั้นนะคะเพื่อนๆหลังจากเราตรวจเช็คเค้กเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะเรามาทำในส่วนของช็อกโกแลตราดหน้ากันเลยค่ะเริ่มขั้นแรกเลยนะคะเราให้เอากระทะเทฟลอนนะคะใส่นมสดค่ะพร้อมด้วยนะคะน้ำค่ะและหลังจากนั้นค่ะใส่น้ำตาลทรายค่ะและหลังจากนั้นค่ะใส่ผงโกโก้นะคะและก็แป้งข้าวโพดค่ะหลังจากนั้นนะคะคนทุกอย่างให้เข้ากันนะคะให้จนไม่มีผงฝุ่นแป้งเหลืออยู่เลยนะคะให้เป็นเนื้อเดียวกันเลยค่ะหลังจากนั้นนำไปตั้งไฟค่ะพอเดือดนะคะให้เราคนตลอดเวลานะคะพอเดือดปั๊บเรา
เราก็จะใส่เนยค่ะเนยสดและจืดลงไปค่ะหลังจากนั้นนะคะคนให้เนยละลายให้หมดค่ะและนำมานะคะราดเค้กกันต่อค่ะหลังจากนั้นค่ะเรานำเค้กขึ้นมานะคะโดยแบ่งเป็น2ท่อนนะคะโดยตัดแบ่งนะคะแล้วก็จากนั้นนะคะเอาช็อกโกแลตนะคะไว้ตรงกลางค่ะหลังจากนั้นนะคะใช้ช็อกโกแลตราดลงไปเลยค่ะและตกแต่งนะคะให้สวยงามด้วยวิปปิ้งครีมค่ะและสุดท้ายเลยก็ตกแต่งด้วยป้าย Happy Birthday แค่นี้เราก็ได้เค้ก Happy Birthday แบบง่ายๆแล้วนะคะกับเค้กหม้อแกงนะคะหม้อแกงก็ทำได้ทุกอย่างนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะทีมงานเค้กหม้อแกงหวังว่าคงเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆไม่มากก็น้อยนะคะถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ให้พวกเราด้วยค่ะและที่สำคัญอย่าลืมกดแชร์เพื่อบอกต่อคลิปดีๆเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ